วัสดีครับอู๋สปินนายครับสวัสดีจาก Paris Air Show นะครับผมอยู่ที่นี่เนี่ยด้วยความพิเศษมากๆครับเพราะว่าข้างหลังผมเนี่ยเป็นเครื่องบินลำใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่จะส่งมอบให้กับสายการบินไทย Air Asia X ครับแล้วก็เราจะมีโอกาสได้ใช้กันนะครับในปีนี้เลยนะครับนี่คือ Airbus A330neo ครับเครื่องบินลำนี้เนี่ยจะเอาไปเพิ่มนะครับในฟลีทของ Thai Air Asia X ที่มี A330 เดิมอยู่เนี่ย10 ลำครับและหลังจากนี้ทั้งหมดนะครับ Air Asia X เนี่ยก็จะเป็น A330neo ครับที่เอาเข้าไปประจำการเพิ่มนอกจากความพิเศษนะครับที่เครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับภายในนะครับสำหรับผู้โดยสารก็มีทั้ง Premium Flat Bed ที่เป็น Business Class นะครับที่เราสามารถนอนราบได้กับ Economy Class ที่มีฟีเจอร์เพิ่มเติมด้วยครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของ A330neo รุ่นใหม่แล้วก็ข้างในอย่างละเอียดเลยครับสายการบินไทย Air Asia X รับมอบเครื่องบินลำใหม่ในรุ่น Airbus A330neo นะครับซึ่งจะเป็นสายการบินแรกในอาเซียนเลยครับที่ใช้เครื่องบินรุ่นนี้โดย A330neo รุ่นที่ไทย Air Asia X จะใช้เนี่ยเป็นแบบ A330-900 นะครับมีพิสัยการบินที่ไกลขึ้นกว่า A330-300 รุ่นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันครับทำให้เปิดโอกาสที่ไทย Air Asia X เนี่ยจะทำการบินในเส้นทางที่ไกลขึ้นได้อีกนะครับในอนาคตAirbus A330neo เป็นเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่ใช้วัสดุแบบคอมโพสิตครับและนำเทคโนโลยีจาก A350XWB มาใช้นะครับส่งผลให้เครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยมีความสามารถในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงลงครับสายการบินมีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับและสามารถทำราคาตั๋วโดยสารได้ถูกลงในอนาคตรวมถึงยังเป็นเครื่องบินที่ให้ความสบายในห้องโดยสารที่ดีมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมโดยเฉพาะเรื่องของเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ที่จะเงียบกว่าเดิมด้วยครับA330-900 รุ่นใหม่นี้จะมี2คลาสเช่นเดิมนะครับคือ Premium Flat Bed จำนวน12ที่นั่งและ Economy ปกติอีก365ที่นั่งครับมาพร้อมกับระบบไฟ LED แบบใหม่ในห้องโดยสารนะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีที่ Airbus เรียกว่า Air Space by Airbus ครับเข้ามานะครับก็ต้องเจอกับโซนหน้าสุดเนี่ยเป็น Premium Flat Bed ก่อนเลยนะครับยังเหมือนเดิมครับ Thai Air Asia X เนี่ยจะมี Premium Flat Bed อย่างนี้นะครับทั้งหมด12ที่นั่งครับอยู่หน้าสุดของเครื่องบินนะครับจัดเรียงแบบ2-2-2เหมือนเดิมครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าที่นั่งเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเรามาดูใกล้ๆกันครับอันนี้คือเข้ามานั่งนะครับก็จะเห็นว่าเล็กรูมเยอะมากนะครับยังไงก็เข่าไม่ชนขาไม่ชนแน่นอนครับนี่ผมนั่งอยู่ที่นั่งแถวแรกสุดเลยครับยังดีไซน์ด้วยโทนสีแดงดำนะครับสไตล์ของ Thai Air Asia นั่นเองครับตัวที่นั่งของ Premium Flat Bed เนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับเอนนอนสุดดูนะครับว่าเป็นยังไงครับอันนี้คือสุดแล้วครับก็จะเห็นว่าเป็นนอนราบนะครับอาจจะไม่ได้แบน180องศาแต่ว่าก็จะราบได้ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าได้ที่นั่งแบบใหม่นะครับดีไซน์ใหม่ตรงปลายตรงนี้สามารถที่จะกางที่วางเท้าออกมาได้ด้วยครับก็ให้ความสบายได้ทีเดียวเลยนะครับอาจจะไม่ได้ราบ180องศานะครับก็จะพอปรับลงมาเอ็นลงมาเนี่ยก็จะยังเฉียงอยู่หน่อยครับทีนี้มาดูปุ่มตรงนี้นิดนึงครับออกแบบมาใหม่นะครับแต่ว่าฟีเจอร์ยังค่อนข้างคล้ายกับของเดิมก็คือสามารถปรับเฉพาะที่วางเท้าเนี่ยขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเป็นปรับนวดเลื่อนตำแหน่งของการปรับนวดได้ส่วนปุ่ม M บวกกับ MR ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะจำตำแหน่งของเราได้1ตำแหน่งครับสมมุติว่าเราเอนนอนแบบไม่สุดนะครับปรับเอนนอนมาตำแหน่งประมาณนี้กำลังสบายนะครับเราก็ M บวกไว้ก็คือเขาก็จะจำตำแหน่งที่นั่งอันนี้ไว้แล้วพอหลังจากที่เราปรับที่นั่งอื่นๆสมมุติว่าปรับนอนหรือปรับนั่งตรงเนี่ยครับแล้วก็อยากกลับมาที่นั่งที่เราเซฟไว้เหมือนเดิมเนี่ยกด MR ครับค้างไว้มันจะกลับมาในโพสิชันเดิมที่เราเซฟไว้นั่นเองนะครับอันนี้คือฟีเจอร์ที่นั่งของ Thai Air Asia X บน 330neo นะครับ Premium Flat Bed ตรงนี้จะเป็นโต๊ะในการโต๊ะใหญ่มาก Stable มากนะครับแล้วก็ด้านข้างที่นั่งจะมีที่วางขวดน้ำนะครับที่วางของได้นิดๆหน่อยๆถัดมาด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟอ่านหนังสือกับช่องเก็บของเนี่ยมองเข้าไปลึกๆเนี่ยจะเห็นปลั๊กแบบ Universal พร้อมกับช่องชาร์จ USB นะครับก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันครับดูตัว Premium Flat Bed เสร็จนะครับก็มาดู Economy บ้างครับเป็นเบาะที่นั่งแบบใหม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปครับแล้วก็เช่นเดิมครับแถวหน้าสุดของทุกโซนนะครับ Economy จะเป็นที่นั่ง Hot Seat ทีนี้มีการ
เย็บเข้าไปเลยนะครับมีการพิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าเป็น hot seat เฉพาะแถวหน้าสุดนะครับเรียกว่าทุกเซกชันเลย Economy บนตัว A330 Neo ของ Thai Air Asia X เนี่ยเรียงแบบ333นะครับแล้วก็มี leg room ค่อนข้างมากครับมาดูตัว hot seat ก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่มีข้อสงสัยอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็น hot seat เราจ่ายเพิ่มนิดนึงนะครับได้ความสบายมากเพราะว่าได้ leg room แบบไม่จำกัดเลยนะครับที่นั่ง hot seat เนี่ยที่อยู่แถวหน้าสุดก็จะอยู่ติดกับประตูฉุกเฉินนั่นเองครับแต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าคนที่จะนั่งฮอตซีทประตูฉุกเฉินเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้โดยสารที่ถูกคัดเลือกมาแล้วนะครับว่ามีความแข็งแรงสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับฟีเจอร์ที่อยากให้ดูมากๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตัวปลั๊กครับของเดิมเนี่ยจะมีปลั๊กเฉพาะที่นั่งแถวหน้าสุดแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ของใหม่ครับปลั๊กแบบนี้เลยนะครับปลั๊ก Universal พร้อมกับ USB portมีมาให้ทุกที่นั่งครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งฮอตซีทแบบนี้หรือว่าที่นั่ง Economy ปกตินะครับนี่ครับทุกที่นั่งมีหมดเลยนะครับ3ที่นั่งก็จะมี3ปลั๊กครับอยู่ด้านนู้นก็มีอีก1จุดนะครับอันนี้เป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาครับแล้วก็เพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารนะครับตอนนี้ก็สามารถมาชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่าเสียบชาร์จอุปกรณ์อะไรของเราได้ครับมาดูเล็กรูมของที่นั่ง Economy ปกติบ้างนะครับต้องบอกว่าเหลือเลยครับเหตุผลที่เหลือเนี่ยเพราะว่ามีการออกแบบที่นั่งใหม่เราจะเห็นว่าเบาะที่นั่งเนี่ยมีความบางลงบางคนคิดว่าที่นั่งบางเนี่ยมันจะนั่งไม่สบายหรือเปล่านะครับความจริงแล้วแทบจะไม่มีผลเลยครับก็ยังได้ความสบายอยู่นะครับในขณะที่ตัวพิชเนี่ยต่อให้มันเท่าเดิมแต่พอเบาะบางลงเนี่ยเราจะได้เล็กรูมมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บิน Thai Air Asia X เนี่ยแล้วก็ได้เครื่องบินแบบ330 Neo แบบใหม่เนี่ยนะครับก็จะน่าจะได้ความสบายกว่ารุ่นเดิมเล็กน้อยครับแล้วถ้าเกิดเราเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ครับเราจะเห็นดีไซน์ของเขานะครับที่จะเว้าช่วงนี้เข้าไปนะครับทำให้เราสามารถที่จะลองเอนดูได้นะครับนิดนึงแล้วก็เข่าก็จะยังไม่ชนเบาะข้างหน้าด้วยครับก็โดยรวมแล้วก็ดูดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเอนให้ดูด้วยครับว่าเบาะแบบใหม่เนี่ยเอนได้ขนาดไหนนะครับนี่คือเอนสุดแล้วครับนั่งสบายหลายๆชั่วโมงก็น่าจะยังโอเคอยู่นะครับก็ถ้าลองเปรียบเทียบดูครับก็จะเอนได้ประมาณนี้ส่วน Economy ท้ายลำนะครับสำหรับผู้โดยสารที่มากัน2คนนะครับเดินทางเป็นคู่เนี่ยผมแนะนำท้ายลำปกติไม่ค่อยแนะนำหรอกครับแต่ว่าลองดูนะครับตั้งแต่แถว44ปกติแล้วด้านริมนี่จะเป็นที่นั่ง3ใช่ไหมครับแถว44เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งแบบ2 3 2ครับเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางมาเป็นคู่นะครับก็มาเลือกที่นั่งท้ายๆนั่งด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องหลบให้คนไม่รู้จักด้วยครับอันนี้จริงๆก็เป็นคอนฟิกเดียวกันกับ A330 เดิมนะครับของ Thai Air Asia X ครับมาดูห้องน้ำบ้างนะครับห้องน้ำเนี่ยก็มีจริงๆก็มีขนาดมาตรฐานเลยครับแต่ว่าก็ถูกออกแบบมาใหม่เช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็จะครบครันครับนี่ครับมีปลั๊กให้เสียบได้นะครับมีปุ่มเรียกลูกเรือช่องของกระดาษชำระแล้วก็กระดาษวางรองโถส้วมนะครับอันนี้ Exclusive มากๆเหมือนกันนะครับอันนี้คือห้องนักบินครับหรือว่าคอกพิทของ A330 Neo นะครับรุ่นใหม่นะครับอันนี้ผู้โดยสารทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ Airbus พัฒนาขึ้นครับนักบินของ A330 เดิมเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่7วันเท่านั้นนะครับในการที่จะเทรนแล้วก็มาขับเครื่องบิน A330 Neo ได้เลยครับถือว่าเป็น1รุ่นที่ใช้เวลา Convert Pilot เนี่ยน้อยมากๆครับก็นักบินที่อยู่ในฟลีตของ Air Asia ที่ตอนนี้ขับ330ได้เนี่ยเทรนแป๊บเดียวครับก็มาขับรุ่นใหม่ได้เลยครับ Welcome aboard A330 Neo! และนี่คือ Airbus A330 Neo นะครับลำใหม่ล่าสุดของ Thai Air Asia X ครับที่จะเข้าไปประจำฝูงบินภายในปีนี้เลยนะครับผมอู๋สปินนายครับรายงานจาก Paris Air Show ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ